คุณเคยประสบปัญหาวาดรูปไปแล้วดู ไม่เป็นธรรมชาติแบบเนี้ยเหมือนมันขาดกันเกินอะไรบางอย่างดูแข็งทื่อเป็นหุ่นยนต์ขอบอกเลยว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณคนเดียวเพราะว่านี่คือสิ่งที่นักวาดทุกคนเคยเจอมาก่อนแน่นอนยกตัวอย่างอันนี้ที่เป็นผลงานของบีเดิมทีมันคือโมเดลชีทที่เอาไว้ดูเป็น reference ส่วนตัวคนเดียวโอเคแหละถ้าเอาไว้ใช้ดูคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ถ้าหากว่าภาพนี้เนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาไปเป็นภาพประกอบเอาไปเป็นปกนิยายเฮ้ยอยากจะบอกเลยนะว่ามันไม่เวิร์กอย่างแรงเพราะดูความไม่เป็นธรรมชาติของมันสิมองไงก็รู้สึกว่าเป็นหุ่นยนต์ไม่มีความมีชีวิตชีวาอะไรเลยงั้นวิธีอะไรที่จะทำให้ภาพดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นขอแนะนำ2 สิ่งที่บีใช้แล้วรู้สึกว่าได้ผลมากๆนั่นก็คือวิธีแรกอย่าสมมาตรเพราะว่าถ้าเราวาดตัวละครที่มันมีความเท่ากันทุกสัดส่วนเห็นอะไรนี่ไหมมันเหมือนเราไปยืนถ่ายรูปทำบัตรประชาชนนะมีความเกรงหนักมากขยับซ้ายเหรอคะซ้ายของพี่หรือซ้ายของหนูโคตรจะไม่ธรรมชาติเลยหรือไม่นี่ก็ไปเป็นรูปติดบัตรอะไรหรือเปล่าแต่ว่าสมัครงานเดี๋ยวนี้เขาก็ยังอยากเห็นรูปหน้าที่ดูเป็นธรรมชาติดูจริงใจแล้วก็เป็นกันเองกว่านี้ไม่งั้นถ้าเผลอแปะพาสปอร์ตขึ้นมาตม.จะคิดว่าเราเป็นมิจจีหรือเปล่าโอเคนอกเรื่องไปไกลงั้นเรากลับมาพูดเรื่องวาดยังไงไม่ให้ดูแข็งทื่อแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติซึ่งเอาจริงๆนะเราหาท่าทางของมนุษย์ที่ดูยังไงให้มันสมมาตรยากมากนะในชีวิตประจำวันใครจะมายืนตัวตรงเป๊ะได้ขนาดนี้ยกเว้นป้ายโลโก้หน้าห้องน้ำหรืออีกกรณีคือคุณได้ตีตั๋วเข้าฮ่องกงผ่านตม.แน่นอนอันนี้หน้าตรงเองขวาเองซ้ายเอาให้ชัดยากระพริบตาไม่อย่างนั้นก็เรียนรด.คณะลูกเสือคณะเนตรนารีอบจอาสาสมัครหมู่บ้านยืนเคารพธงชาติทุกเช้าตอน8 โมงซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแก้ภาพนี้ให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยการอิงสิ่งที่เห็นจากเดวิดก็แล้วกันคุณทวดที่อยู่ตั้งแต่ปี 1,500 ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติมาเป็นนายแบบให้กับเราขอให้ทุกคนสังเกตดูการยืนของมิสเตอร์เดวิดไม่ว่าจะเป็นการหันหน้าการพ้อยเท้าการทิ้งสะโพกยืนเทน้ำหนักไปข้างใดข้างหนึ่งขา2 ข้างไม่ได้วางเท่ากันนี่มันตัวพ่อของยุคเรเนซองส์เลยนี่นะความติดแกลมความอะไรใดๆมองทีเดียวรู้เลยว่าหล่อถ้าไม่เชื่อจะให้ดูด้านหลังนี่มองดูก็ยังโซะเพราะงั้นเราจะมาเปลี่ยนภาพนี้ไปพร้อมกันจากโครงกระดูกขี้ก้างไม่ขีดตัวนี้ละกันที่ทุกอย่างมันตั้งฉากกับพื้นโลกไปหมดคอก็ตั้งฉากกับไหล่ก็ตั้งฉากกับเอวก็ตั้งฉากกับพื้นอีกจนนำมาสู่ภาพร่างใหม่อันนี้ของบีที่เห็นเลยว่ามันไม่ได้ยืนแข็งทื่อเป็นนั่นแหละโครงไม้ขีดไฟแบบอันเดิมแล้วนะแต่ว่ามันมีการบิดลำตัวเล่นหน้าเล่นหูเล่มตาส่งวิ่งสักทีให้มันดูน่ารักเอาง่ายๆแค่ว่ามุมหน้าก็ไม่ได้มองมุมตรงแหละถ้าโพสส่วนคานยืนก็ไม่ได้ยืนแข็งทื่อเหมือนเดิมแต่มีการบิดลำตัวบิดสะโพกบิดแขนขาอวัยวะต่างๆเนี่ยถ้าฟลิปกลับด้านมันจะไม่สมมาตรได้เหมือนกับภาพเมื่อกี้ที่ดูชู2 นิ้วเหมือนกันแต่ว่ามันให้อารมณ์เปลี่ยนเลยนะซึ่งถ้าชี้ให้เห็นชัดๆนะหัวเนี่ยเอ็นไปทางหนึ่งแต่ว่าช่วงไหล่เนี่ยก็เอียงไปอีกทางหนึ่งข้อศอก2 ข้างทำมุมตรงกันข้ามกันเลยอันนึงหงายอันนึงคว่ำส่วนขาก็ไม่ได้ยืนเฉยๆสะโพกก็ต้องทิ้งขาก็ต้องกางส่วนพร็อพเนี่ยกระจัดกระจายกันไปทั่วๆเลยและถ้ายิ่งให้มาเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่าง before กับ after ก็จะยิ่งเห็นชัดว่าแบบแรกกับแบบที่2เนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่งตอนที่บีวาดภาพร่างหรือว่าออกแบบท่าโพสแรกเนี่ยก็จะยังคำนึงถึงว่าตัวละครเนี่ยจะหันหน้าทิศไหนยังไงส่วนกระดูกต่างๆเนี่ยจะต้องหันหน้าไปทางทิศทางไหนซึ่งบีเน้นไปทางแนวทำทรงสามเหลี่ยมกับมุมต่างๆเพราะอย่างที่บอกว่าถ้ามันดูตั้งฉากเนี่ยมันดูปลอมๆเหมือนไม่ใช่ท่าโพสของคนจริงๆนอกจากคุณกระทำผิดอะไรบางอย่างจริงอยู่ว่าท่าโพสมันอาจจะดูไม่มีทิศทางแน่นอนดูสเปซสปะก็จริงแต่มันก็ให้ความรู้สึกที่เป็นอิสระมากกว่าด้วยเหมือนกันอย่างตรงนี้ที่ประเมินด้วยสายตาคร่าวๆเนี่ยสามเหลี่ยมแต่ละมุมของบีมไม่มีองศาที่เท่ากันเลยเดียว135 องศาเดียว60 องศาเดียว45 องศาทุกสิ่งทุกอย่างดูไม่สมมาตรนั่นแหละมาถูกทางแล้วมันดีเพราะงั้นถ้าวันไหนนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงให้ภาพดูธรรมชาติมากขึ้นก็ให้นึกถึงเดวิดผู้มีใบไม้ปิดคนนี้เนี่ยเป็นต้นแบบในการโพสท่าก็แล้วกันการันตีด้วยตำแหน่งตัวพ่อตัวแกรมของยุคเรเนซองส์แต่ที่พูดมาทั้งหมดยังไม่จบเพราะบียังมีวิธีที่2อีกวิธีที่2นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า perspectiveภาพ perspective เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนเราเลยเราอาจจะมองเห็นภาพเหล่านี้แบบรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามเป็นต้นว่าถ้าเราเห็นน้องหมามุมนี้เราก็จะรู้สึกว่าเป็นน้องหมาน่ารักตัวเล็กกับปุกลุกธรรมดาที่สูงก็ประมาณต้นขาของคนแต่ถ้ามุมนี้เราจะรู้สึกว่าคนตัวเล็กลงมีหัวโตๆก็จริงแต่แขนขานี่คือเล็กจิ๋วหลิวถ้าเทียบกับขนาดหัวส่วนมุมเสยที่แงนขึ้นไปขนาดนี้ยิ่งชูความยิ่งใหญ่ของตึกว่าสูงระฟ้าสูงแบบสูงมากสูงแบบชิดขอบเพดานโลกแล้วมั้งเนี่ย
Perspective นี่มันจะทำให้การมองวัตถุทรงเดิมเปลี่ยนรูปร่างไปได้ตามองศาการมองจากเดิมตึกที่ทุกคนก็รู้แหละว่ามันคือสี่เหลี่ยมแท่งๆแต่ถ้ามองมุมนี้เนี่ยมองยังไงมันก็ดูเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูอย่าว่าแต่อะไรเลยขนาดเดวิดเองก็ยังมีมุมเสยเหมือนกันเห็นรูจมูกที่บานขึ้นคางก็หนาขนาดนี้เลยเหรอหรือแม้กระทั่งภาพฟรีเรนที่เป็นไวรัลในการวาดตอนนี้เนี่ยก็ยังต้องมีมุมที่โชว์เหนียงซึ่งเอาจริงๆเคยทำคลิปฟรีเล่นๆไว้อยู่นะใครอยากดูภาพวาดเต็มๆไปตามดูเอาได้และก็เพราะเหตุผลนี้เองเราก็จะเอาความรู้ด้าน Perspective มาใช้ในการวาดจากภาพร่างใหม่เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าแม้จะเป็นท่าโพสเดิมของตัวละครแต่ว่าอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็หลายๆอย่างเปลี่ยนไปเลยเราอาจจะเป็นคนตัวเล็กกระจอยลอยมองดูพี่สาวไอดอลที่กำลังเต้นอยู่บนเวทีหรือไม่ก็ยืนโพสท่าถ่ายรูปที่วิ่งคือสักทีหนึ่งในงานวันฮาโลวีนส่วนท่าโพสทุกอย่างเนี่ยบียังเก็บเอาไว้เหมือนเดิมนะแต่มิติการมองเนี่ยมันก็จะเห็นอวัยวะต่างๆเนี่ยใหญ่ขึ้นบ้างเล็กลงบ้างแล้วแต่องศาของภาพแล้วก็มุมมองของ Perspective ซึ่งมันก็ตรงตามทุกอย่างที่บีอยากได้นั่นก็คืออย่าให้มันดูสมมาตรอย่าให้มันดูเท่ากันอย่าให้มันดูเหมือนตั้งใจเกินไปโอเคและนี่ก็คือผลทดสอบของการแก้ภาพจากที่ดูแข็งๆทื่อๆแบบแรกให้กลายมาเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้ทรงนี้ดูเหมือนไม่ถูกส่งเข้าเรือนจำเหมือนแบบแรกละรอดซึ่งที่เหลือต่อจากนี้มันก็คือการเอาความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้กับงานต่างๆในการออกแบบตัวละครเอาจริงๆวิธีการวาดรูปให้ดูเป็นธรรมชาติในโลกนี้เนี่ยมันก็มีเยอะมากไม่รู้กี่ร้อยวิธีแต่ก็หวังว่า2วิธีที่บีนำเสนอไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนไม่มากก็น้อยไม่ว่าจะพยายามวาดอย่าให้มันดูสมมาตรแล้วก็เอาแนวทางของ Perspective เข้าไปใช้ในภาพวาดซึ่ง Perspective ที่บีพูดไม่จำเป็นต้องเวอร์วังอลังการด้วยนะมันอาจจะเป็นมุมภาพง่ายๆที่เรามองเห็นตัวละครยืนอยู่สูงกว่าต่ำกว่าอยู่ในระดับสายตาเหมือนกันเอียงกันนิดหน่อยแค่ดูแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ตั้งใจจนเกินไปจะให้มันออกมาเป๊ะซึ่งข้อดีอีกอย่างของ Perspective ก็คือมันจะบอกอารมณ์ของภาพได้มากขึ้นอย่างการประสานมือตรงนี้อาจจะเป็นซีนธรรมดาที่บอกว่าคนกลุ่มหนึ่งพร้อมจะรวมแรงรวมพลังรวมใจกันทำอะไรบางอย่างแต่การที่มุมกล้องเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงนี้เหมือนเราที่กำลังเป็นห้อยทากน้อยตัวหนึ่งเงยหน้าขึ้นไปมองเห็นกลุ่มคนที่รวมพลังอย่างเงี้ยห้อยมันช่างดูยิ่งใหญ่อลังการใช่เหลือเกินซึ่งถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มก็ลองไปเสิร์ชหาคำว่าการจัดวาง composition ได้นะอย่างอันเนี้ยที่เป็นการออกแบบภาพไม่ให้ดูแข็งทื่อดูเป็นธรรมชาติถ้าคาแรคเตอร์มีแค่ตัวเดียวเนี่ยมันจะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้ามันมีหลายตัวมันต้องใช้ทักษะของการจัดวางองค์ประกอบภาพเข้ามาช่วยด้วยที่จะทำไงให้มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในภาพเดียวกันนะแต่มันจะไม่ได้ดูรกแถมยังสื่อสารภายในภาพให้ออกมาดีขึ้นได้ด้วยบางครั้งภาพอาจจะออกมาดูเยอะดูรกแต่มันก็เป็นการรกแบบตั้งใจและมีอะไรซ่อนไว้ข้างในให้เราดูอยู่ซึ่งหลังจากนี้ถ้ามีโอกาสก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ composition ให้ดูด้วยเหมือนกันและถ้าใครชอบคลิปแบบนี้หรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะวันหน้าจะมีคลิปอะไรมาอีกเดี๋ยวจะมาโพสต์บอกเป็นระยะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ